สวัสดีครับวันนี้มีเคสคนไข้ปวดหลังแล้วก็ปวดคอบ่าไหล่เดี๋ยวเช็คกระดูกด้านหลังกันก็มีอาการตึงแล้วก็กระดูกโก่งตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มีอาการตึงมากกระดูกC7มีอาการปูดขึ้นมาต่อไปมือซ้ายลงไปเพียงข้ออันนี้ดูC4 C5ผ่อนคลายนะผ่อนคลายโอเคหายใจเข้าออกหายใจเข้าออกหายใจเข้าออกค่อนข้างอะไรค่อนข้างอะไรโอเคหายใจเข้าออกหมอสี่ทางสองไปหายใจเข้าออกอ่ะสองข้างไปบ้างนี่โอเคหายใจเข้าหายใจออกโอเคอีกโอเค